สวัสดีนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับวันนี้จะมาเปิดตู้เย็นอันใหม่ที่ซื้อมานะครับเป็นยี่ห้อชาร์ปนะครับยี่ห้อชาร์ปมีประหยัดไฟเบอร์ 5ด้วยแล้วก็มีการันตี10 ปีคอมเพรสเซอร์นะครับเป็นรุ่นเดี๋ยวกันนะครับขอดูหน่อยนะครับรุ่นอะไรSJ C 19E MS นะฮะของชาร์ป5.9 คิวนะครับเป็นรุ่น 5.9 คิวสีเทาตัวฝานี่คือจะสีเทาเข้มนะครับรุ่นก่อนหน้านี้ตรงนี้มันจะเทาแต่มันจะเป็นริ้วๆด้านข้างทำออกมาสวยงามนะครับแข็งแรงมากดูแข็งแรงด้านบนนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูแถมที่ทำน้ำแข็ง1 อันเท่านั้นซื้อเอาเองที่เหลือ ข้างบนช่องฟิสคือเราไม่ซื้อรุ่นใหญ่กว่านี้เพราะว่าเราคิดว่าช่องฟิสมันจะใหญ่เกินไปคือรุ่นอื่นที่แพงๆเนี่ยช่องฟิตมันจะใหญ่ซึ่งเราไม่เก็บของพวกของสดไปเยอะนะฮะตรงนี้ก็ใส่ของได้เช่นน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยฮะข้างล่างก็อาจจะเป็นพวกหมูพวกไก่แช่ทำน้ำแข็งข้างบนนะฮะหรืออื่นๆที่ผู้ใช้ต้องการจะใช้ทีนี้เรามาดูข้างล่างกันอันนี้คงทำเป็นวิดีโอไม่น่าจะยาวนะอย่างแรกที่ชอบมากคือบางยี่ห้อไม่ค่อยแถมคืออะไรที่ใส่ไข่นะครับมีจำนวนเดี๋ยวกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 16 ช่องนะครับ6 ช่องช่องนี้เหมาะมากกับใส่น้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมใหญ่ๆนะครับถ้าที่บ้านใครไม่ทานน้ำอัดลมนี่ก็เป็นพวกขนมปังเป็นแถวๆเนี่ยวางได้เลยแล้วข้างล่างใส่ของอื่นๆเบตเตอร์เล็ดจริงๆอยากจะให้มีชั้นเนี้ยเพิ่มอีก1 ชั้นไว้วางพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็ดีแล้วส่วนตรงนี้ก็มีที่เก็บพวกช่องผักนะฮะและช่องอื่นๆอีก1 2 3 4ครับช่องนี้เขาจะเป็นช่องเปิดเลยปกติช่องใต้ที่ช่องน้ำแข็งเนี่ยมันจะเป็นช่องปิดแต่นี้เขาจะเป็นช่องเปิดเลยเพื่อให้ความเย็นถ่ายเทนะครับข้างในเขียนว่า Express Ice Making นะครับและนี่เป็นตัวปรับความเย็นนะครับ Refrigerator Temp Control ก็ย่อมาจาก Refrigerator Temperature Control นะครับอันนี้ก็คือเบาสุดกลางแล้วก็ Maximum สวยงามนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดใช้จริงเพราะว่าต้องรอทิ้งไว้5 ชั่วโมงให้น้ำยาอะไรมันไหลลงขนส่งเขาบอกก็ช่องเก็บผักหรืออเนกประสงค์ต่างๆจัดว่าชั้นเยอะนะฮะชั้นเยอะพอควรงานนี้ถือว่างานปานีตนะครับ
ก็จะเป็นตัวนูนนะครับเห็นว่าชาร์ปสวยงามแข็งแรงแน่นหนานะครับแต่เราไม่เคยใช้ชาร์ปเครื่องก่อนเนี้ยจะเป็นโตชิบ้าก็ทนแต่อันนี้ราคามันดีด้วยก็เลยซื้ออันนี้ customer contact center นะครับเบอร์เขาอันนี้ก็จะทำคล้ายๆลายคล้ายๆหนังสวยสีเทาแบบเทาเข้มก็เงางามนะครับประหยัดไฟเบอร์ 5โอเควันนี้ก็ขอจบรีวิวแค่นี้นะครับคิดว่าคงน่าจะใช้ได้ปกติขอบคุณนะครับ